นี่คือภาพปักบายูมรดกพันปีที่บอกเล่าเรื่องราวแห่งการพิชิตสมรภูมินองเลือดและการทรยศที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์เป็นงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่และขณะเดียวกันคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่เต็มไปด้วยปริศนาซ่อนความลับของโลกยุคกลางเอาไว้คลิปนี้อับดุลไททูบจะมาไขปริศนาหนึ่งในวัตถุล้ำค่าที่สุดในประวัติศาสตร์ในรหัสลับภาพปักบายูศิลปะพันปีไขปริศนาบันทึกสมรภูมิเดือดมหากาพย์ที่ถูกถักทอด้วยผืนผ้าลินินผืนนี้คือหนึ่งในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งที่สุดของโลกมันเป็นผ้าปักที่มีความยาวเกือบ70เมตรมันบอกเล่าเรื่องราวที่ชาวนอร์มันได้มารุกรานอังกฤษในปี1066ผ่านภาพตัวละครหลายร้อยชีวิตสัตว์นานาชนิดเรือรบและฉากการต่อสู้ที่ดุเดือดที่สุดฉากหนึ่งในประวัติศาสตร์เรื่องราวบนผ้าปักเริ่มจากการสืบทอดบัลลังก์กษัตริย์เอ็ดเวิร์ดแห่งอังกฤษซึ่งไม่มีทายาทได้ส่งขุนนางชาวแองโกลแซกซอนผู้ทรงอำนาจชื่อแฮร์โรไปหาวิลเลียมในยุคแห่งนอร์มังดีและดูเหมือนว่าเอ็ดเวิร์ดต้องการให้วิลเลียมเป็นทายาทแฮร์โรได้สาบานตนว่าจะจงรักภักดีต่อวิลเลียมแต่เมื่อกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดสิ้นพระชนม์ขุนนางอังกฤษกลับเลือกแฮร์โรให้ขึ้นครองบัลลังก์และเมื่อวิลเลียมรู้ว่าแฮร์โรทรยศต่อคำสาบานเขาจึงรวบรวมกองเรือขนาดใหญ่ข้ามช่องแคบอังกฤษและเกิดเป็นศึกเฮสติงส์กองทัพทั้งสองฝ่ายปะทะกันอย่างดุเดือดโดย1 ใน 3ของภาพปักเล่าเรื่องราวของการต่อสู้ครั้งนี้แต่หลักฐานชิ้นเอกนี้กลับมีปัญหาใหญ่มันจบลงอย่างกระทันหันหลังจากการรบที่เฮสติงส์โดยภาพกษัตริย์แฮร์โรถูกสังหารและกองทัพอังกฤษแตกพ่ายทิ้งปมปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไว้ว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไปนักประวัติศาสตร์ต่างคาดเดาว่าส่วนที่ขาดหายไปอาจเป็นฉากการยอมจำนนของชาวอังกฤษหรืออาจเป็นฉากที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นคือพิธีสวมมงกุฎของวิลเลียมในยุคแห่งนอร์มังดีในเวสต์มินสเตอร์แอบบีความไม่สมบูรณ์นี้เองที่กลายเป็นเสน่ห์อันซับซ้อนเพื่อค้นหาความจริงว่าใครคือผู้สร้างใครคือผู้จ้างวานและเหตุใดพวกเขาจึงสร้างมันขึ้นมาปริศนาเหล่านี้รอคอยการไขคำตอบมานานนับพันปีและด้วยเทคโนโลยีและมุมมองใหม่ๆก็พอที่จะปฏิติดประต่อเรื่องราวที่ขาดหายไปได้ใครคือผู้สร้างผลงานชิ้นเอกนี้เมื่อพลิกดูด้านหลังนักประวัติศาสตร์สามารถมองเห็นลำดับการปักและเทคนิคที่ใช้พวกเขาพบว่าช่างปักจะปักเส้นรอบนอกก่อนแล้วจึงปักเติมสีด้านในด้วยฝีเข็มอันเป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่าบายูสติชสิ่งที่น่าสนใจคือการค้นพบรอยนิ้วมือซึ่งบ่งบอกถึงการทำงานเป็นทีมในฉากหนึ่งเราจะเห็นว่าการปักในส่วนบนมีความสม่ำเสมอและเป็นระเบียบมากในขณะที่ส่วนล่างของฉากเดียวกันกลับมีฝีเข็มที่ไม่สม่ำเสมอนี่คือหลักฐานชัดเจนว่ามีช่างปักอย่างน้อย2 คนกำลังทำงานชิ้นเดียวกันแต่ผู้สร้างเหล่านี้เป็นใครหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชี้ไปในทิศทางที่น่าประหลาดใจในศตวรรษที่11ผู้ที่สร้างสรรค์งานปักเหล่านี้เกือบจะแน่นอนว่าเป็นสตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งสตรีช่างปักชาวแองโกลแซกซอนซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากในยุโรปยุคนั้นแล้วใครคือผู้จ้างงานที่อยู่เบื้องหลังโครงการขนาดมหึมานี้หลักฐานบนผืนผ้าชี้ไปยังคนเพียงคนเดียวนั่นคือบิชอปโอโดแห่งบายูซึ่งเป็นน้องชายต่างบิดาของวิลเลียมผู้พิชิตเหตุผลสนับสนุนทฤษฎีนี้ชัดเจนมากโอโดปรากฏตัวบนผ้าปักบ่อยครั้งและมักอยู่ในตำแหน่งที่โดดเด่นและดูดีเสมอเช่นในฉากงานเลี้ยงสำคัญที่เขาเป็นประธานในพิธีเรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามว่านี่คือโฆษณาชวนเชื่อที่โอโดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองบทบาทของตนเองในการพิชิตอังกฤษใช่หรือไม่แต่นี่คือจุดที่ความซับซ้อนปรากฏขึ้นผ้าปักนี้ถูกสร้างโดยผู้ชนะที่หมายถึงชาวนอร์มันแต่กลับถูกผลิตโดยผู้แพ้คือชาวแองโกลแซกซอนและยิ่งไปกว่านั้นในช่วงแรกของเรื่องแฮร์โรกษัตริย์ฝ่ายผู้แพ้กลับไม่ได้ถูกวาดภาพให้เป็นตัวร้ายแต่ถูกนำเสนอในฐานะวีรบุรุษผู้กล้าหาญและน่าเคารพทฤษฎีหนึ่งอธิบายว่านี่อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดการที่แฮร์โรเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งและน่าเกรงขามก็ยิ่งทำให้ชัยชนะของวิลเลียมดูยิ่งใหญ่และมีความชอบธรรมมากขึ้นผ้าปักผืนนี้จึงอาจไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลองชัยชนะแต่เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่พยายามจะไกล่เกลี่ยประนีประนอมระหว่างผู้ชนะและผู้แพ้แม้ว่าในท้ายที่สุดแล้วความพยายามนั้นจะล้มเหลวก็ตาม น
ในช่วงทศวรรษที่ 1960 นักโบราณคดีได้ค้นพบซากเรือไวกิ้ง 5 ลำที่เรียกว่าสกุนเดเลฟจากยุคเดียวกับผ้าปักซึ่งมีความหมายมากมายเช่นพวกเขาต่อเรือเหล่านี้ได้อย่างไรพวกเขาใช้เครื่องมืออะไรสีอะไรใบเรือหน้าตาเป็นอย่างไรคำตอบทั้งหมดนี้ซ่อนอยู่ในผ้าปักบายูนั่นเองจากหลักฐานบนผ้าปักทำให้นักวิจัยใช้มันเพื่อเป็นคู่มือภาคปฏิบัติในการสร้างกองเรือไวกิ้งขึ้นมาใหม่พวกเขากลับไปที่ป่าเพื่อเลือกต้นไม้และพยายามค้นหาเครื่องมือที่ถูกต้องผ้าปักบายูกลายเป็นแหล่งข้อมูลภาพเพียงหนึ่งเดียวที่บอกเล่ากระบวนการทั้งหมดนี้ความลึกซึ้งของผ้าปักผืนนี้อยู่ที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คนส่วนใหญ่มองข้ามมันแสดงกระบวนการสร้างทั้งหมดของเรือมีภาพขนโค่นต้นไม้ในป่าและมีกล่องเครื่องมือของช่างไม้โบราณด้วยภาพปักแสดงภาพขวานอย่างน้อย2ชนิดอย่างชัดเจนขวานด้ามยาวสำหรับโค่นไม้และขวานอีกแบบที่ใช้สำหรับถากไม้ให้เป็นแผ่นกระดานมีภาพช่างไม้กำลังยืนคล่อมแผ่นไม้และใช้ขวานถากอย่างชำนาญนี่คือเทคนิคที่นักโบราณคดีทดลองใช้ในปัจจุบันนอกจากนี้ยังมีภาพสว่านมือซึ่งรายละเอียดบนด้ามจับสว่านที่จำลองขึ้นในปัจจุบันก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพบนผ้าปักนี้อีกหลักฐานบนผ้าปักยังช่วยยืนยันในสิ่งที่นักโบราณคดีเคยคาดการไว้ว่าเรือไวกิ้งไม่มีการใช้เลื่อยเพราะพวกเขาไม่พบร่องรอยการใช้เลื่อยบนซากเรือเลยและผ้าปักบายูก็ยืนยันในเรื่องนี้ไม่มีภาพเลื่อยปรากฏอยู่เลยแม้แต่ชิ้นเดียวแต่กลับมีภาพที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาใช้วิธีผ่าหรือสับไม้ออกเป็นแผ่นกระดานแทนนี่คือการเชื่อมโยงหลักฐานทางโบราณคดีเข้ากับบันทึกทางประวัติศาสตร์เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ภาพปักได้บันทึกเหตุการณ์การรบแห่งศตวรรษที่ 11 ได้เป็นอย่างดีแสดงให้เห็นยุทโธปกรณ์และแฟชั่นของนักรบทั้งสองฝ่ายอย่างละเอียดจนผู้เชี่ยวชาญในปัจจุบันสามารถแยกแยะได้ทันทีว่าใครเป็นใครฝ่ายนอร์มันผู้รุกรานถูกแสดงในภาพลักษณ์ของทหารม้าเกราะหนักพวกเขาถือโล่ทรงหยดน้ำหรือโล่ทรงว่าวซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ในยุคนั้นและใช้หอกยาวเป็นอาวุธหลักในการทะลวงแนวป้องกันในขณะที่ฝ่ายแองโกลแซกซอนผู้ปกป้องแผ่นดินยังคงยึดมั่นในยุทธวิธีแบบไวกิ้งพวกเขาตั้งรับเป็นกำแพงโล่อาวุธของพวกเขาคือโล่ทรงกลมแบบดั้งเดิมและขวานรบด้ามยาวอันน่าสะพรึงกลัวภาพปักยังใส่รายละเอียดเล็กๆไว้อย่างน่าสนใจเช่นทหารแซกซอนมักจะมีหนวดและเคราในขณะที่ทหารนอร์มันจะโกนหนวดเคราเกลี้ยงเกลาภายในภาพปักยังมีภาพทหารนอร์มันกำลังเตรียมงานเลี้ยงพวกเขากำลังทำอาหารที่ดูคล้ายกับไก่ย่างเสียบไม้และต้มอาหารในหม้อขนาดใหญ่นี่คือหลักฐานทางวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงกับหลักฐานทางโบราณคดีได้อย่างน่าทึ่งนักโบราณคดีที่ขุดค้นปราสาทออกฟอร์ดได้ศึกษาเศษซากจากยุคก่อนและหลังการพิชิตของนอร์มันพวกเขาพบว่าหลังจากปี 1066 จำนวนกระดูกหมูและไก่ที่ถูกทิ้งเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญซึ่งสอดคล้องกับภาพไก่ย่างบนภาพปักพอดิบพอดีและภาพปักยังแสดงให้เห็นความแตกต่างทางวัฒนธรรมโดยงานเลี้ยงของนอร์มันดูซับซ้อนกว่ามีมีดวางบนโต๊ะเทียบกับงานเลี้ยงของแองโกลแซกซอนที่ดูเหมือนจะเน้นไปที่การดื่มเบียร์มากกว่าทีมนักวิทยาศาสตร์ได้ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยนั่นคือกล้องไฮเปอร์สเปกตรัลเพื่อสแกนภาพปักทั้งผืนโดยมีเป้าหมายเพื่ออ่านสเปกตรัมของสีและระบุสีย้อมดั้งเดิมที่ใช้โดยไม่ต้องสัมผัสหรือตัดตัวอย่างผ้าผลการวิเคราะห์พบว่าสีย้อมที่ใช้มาจากแหล่งธรรมชาติทั้งหมดสีเหลืองสกัดจากต้นเวลต์และสีน้ำเงินจากต้นครามและสีแดงเข้มจากรากของต้นแมดเดอร์ภาพปักบายูจึงเป็นมากกว่างานศิลปะมันคือมหากาพย์คือบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่ประเมินค่าไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ใช่หลักฐานที่เป็นเอกสารจึงยังต้องวิจัยเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องและแน่นอนครับว่าผ้าผืนเดียวนี้เชื่อมโยงประวัติศาสตร์ที่ถักทอร่วมกันไว้ระหว่างอังกฤษฝรั่งเศสและยุโรปด้วยครับ CBD Sleep Capsule เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการนอนหลับโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์นี้ไม่ได้เร่งให้หลับในทันทีแต่จะช่วยให้สมองลดการโฟกัสลงครับและเตรียมพร้อมเข้าสู่การพักผ่อนอย่างเป็นธรรมชาติผู้ที่เคยใช้ระบุว่าเมื่อรับประทานก่อนนอนประมาณ 1-2 ชั่วโมงช่วยให้หลับสบายขึ้นและไม่รู้สึกปวดศีรษะหลังตื่นนอนแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าตัวเองเป็นสายไหนนอนยากหรือว่าตื่นกลางดึกบ่อยกว่ากันร่วมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ครับ